สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆทุกคนมาร่วมกันร้องเพลงฝนกันเลยนะคะฝนฝนฝนเด็กสองคนกลางลมหนึ่งคันฝนตกแรงไม่หวั่นฝนตกแรงไม่หวั่นร่มหนึ่งคันกลางกันสองคนฝนฝนฝนเด็กสามคนกลางลมหนึ่งคันฝนตกแรงไม่หวั่นฝนตกแรงไม่หวั่นร่มหนึ่งคันกลางกันสามคน ฝนฝนฝนเด็กสี่คนกลางลมหนึ่งคันฝนตกแรงไม่หวั่นฝนตกแรงไม่หวั่นร่มหนึ่งคันกลางกันสี่คนอ้าว เป็นไงบ้างคะ เพลงฝนจบแล้วเด็กๆสนุกไหมคะสำหรับวันนี้เด็กๆมาทำแบบฝึกทักษะการเรียนรู้กันเลยนะคะ หน้าที่ 4 ให้เด็กๆเขียนตามรอยประวัฏจักรของการเกิดฝนและระบายสีค่ะ หน้าที่ 5 ให้เด็กๆเขียนตัวพยัญชนะให้ตรงกับภาพและระบายสีค่ะ หน้าที่ 6 ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันและระบายสีค่ะ